สวัสดีค่ะวันนี้เมย์จะพาทำบล็อกดอกไม้นะคะดอกไม้จันทร์แบบง่ายๆนะคะบล็อกดอกไม้วันนี้เราจะได้มาจากนมเปรี้ยวไพเทนนะคะขวดละ10 บาทคือเราจะตัดเอาแค่ส่วนคอขวดนะคะสำหรับขั้นศูนย์ผู้เริ่มต้นใหม่นะคะขวดมันก็จะแข็งนิดนึงค่ะหลังจากที่ตัดได้แล้วก็เช็ดหน่อยนะคะแล้วเราก็ตัดให้มันเหลือแค่ส่วนที่เราจะใช้นะคะตัดให้ตรงๆนะคะหลังจากที่ได้ตรงนี้นะคะเราก็จะตัดประมาณ3 เซนครึ่งอะค่ะจากตัวที่เราจะใช้ลงมาหาคอขวดข้างล่างเราต้องตัดทิ้งนะคะเพราะว่ามันเล็ก
โอเคเสร็จเรียบร้อยนะคะสวยงามตามท้องเรื่องนะคะขอให้มีความสุขกับการทำดอกไม้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะผู้ช่วยเยอะมากค่ะ